สวนฮามัตสึ Flower Park คือสถานที่จัดงานดอกไม้ฮามัตสึ International Moricani Crush 2019 และเป็นสวนแสนสวยที่มีดอกไม้บานสะพรั่งตลอด4ฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นซากุระ กุหลาบ ฮานาโซบุ และอื่นๆ ภายในนี้มีทั้งการจัดการแสดงพันไม้ในเรือนกระจกขนาดใหญ่ที่จะเปลี่ยนในแต่ละฤดูกาล การแสดงโชว์น้ำพุขนาดใหญ่ทุกๆ 30 นาที ร้านอาหารร้านขายของ รถไฟ Flower Training ที่วิ่งรอบสวนเป็นต้นเหมาะสำหรับมาพักผ่อนทั้งครอบครัว